ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Tech Caterpillar นะคะช่องที่มีทั้งรีวิวเครื่องเขียนสาธิตไอเดียของ Cookie Scrapbooking Bujo Planner Study with me Journal with me and Cool Lifestyle วันนี้ Study with me ค่ะอัปเดตชีวิตนิดหน่อยตอนนี้แผลที่เกิดจากการกิ้งกรุกลงมานั้นเดี๋ยวเราจะไม่รีรันแต่ประเด็นก็คือว่าแผลทั้งหมดแห้งแล้วแห้งแบบแห้งสนิทเลยไม่มีรอยคีรอยด้วยดีมากแต่ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นรอยสีดำๆอ่ะที่ให้รู้ว่าไอคนเนี้ยมันเคยกิ้งกรุกมานะจ๊ะแต่เดี๋ยวก็คงหายมั้งสักปีนึงอะ พอดนี้นะคะเราก็จะรับ scrapbooking เหมือนเดิมช่วงนี้อินมากเดี๋ยวลงลิงก์ rookiemark.com เพราะเหมือนมีบางคนอ่ะเขาเข้าไปใน rookiemark.com แล้วเขาหาพวกเนี้ยไม่เจอมันก็หายากนิดนึงนะเดี๋ยวน้ำหวานจะพยายามลงลิงก์ให้เป็นเหมือน direct link เข้าไปเลยแล้วกันนะคะอยู่ที่ description box วันนี้น้ำหวานเดาว่าน้ำหวานน่าจะเรียนตัวที่เป็น music จบแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ study with me เรายังมีอยู่นะคะเพราะน้ำหวานก็ไปซื้อคอร์สเรื่องของ counseling มาด้วยคือน้ำหวานไม่สามารถ move on จากการฉีกได้จริงๆค่ะช่วงนี้ขอน้ำหวานฉีกเถอะนะพอยคือน้ำหวานอยากได้อันเนี้ยค่ะเทสโซค่ะผู้เหรอไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องหาสีที่มันเหมือนกับเป็นคล้ายๆ background เบาๆมองเห็นไหมเนี่ยว่าทำไมอยู่ๆมันสว่างวาบจ้าขึ้นมาข้าพเจ้าใช้ตัวนี้นะคะน้ำหวานทำรีวิวไว้แล้วนะคะเป็นมีดเซรามิกขึ้นตรงนี้ให้นะมันเป็นมีดสิบแบบปลายเล็กๆอะค่ะยังไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่เห็นเขาบอกว่าเขาแพงเพราะว่าเขาเป็นมีดเซรามิกที่น้ำหวานบอกไปตอนรีวิวนะคะว่าคัตเตอร์ที่เป็นเซรามิกตรงนี้ไม่เหมาะกับตัดของที่เป็นทรงตรงเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวน้ำหวานใช้กรรไกรไปก่อนเพราะมันชิ้นมันเล็กตอนนี้คือสีที่น้ำหวานใช้ส่วนใหญ่จะเป็นโทนแบบติดฟ้าออกหวานๆน้ำหวานเลยรู้สึกว่าข้างล่างที่จะแปะค่ะอยากให้มันมีความฟ้าติดอยู่ด้วยมันได้ดูไม่ได้ห่างกันมากเราก็กรีดน้องนิดนึงนะคะเสียบเข้าไปประมาณนี้น้องโผล่มาจากดอกกุหลาบแค่นี้ไม่ได้อะน้องโล่งอะลื้อในนี้ก่อนนะคะมันต้องมีอะไรสักอย่างสิปกติเวลาน้ำหวานแต่งคือ2หน้ามันจะให้เข้ากันนิดนึงใช่ไหมคะคราวนี้น้ำหวานอะมีแม่สาวคนเนี้ยที่ยังไม่เคยเอามาใช้เลยเพราะว่าหน้าเธอดูโกสไปอะแนวเมทัลดูดุไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้ใช้น้องนะแต่ว่าในเมื่อทุกคนที่อยู่ในเซตของเขาอะไปหมดแล้วแล้วเหลือเขาคนเดียวเขาก็น่าสงสารนะแบบอิโมชันอลมากต้องแปลงร่างเธอนิดนึงให้มีความเข้ากับความมุ้งมิ้งกระดุมกุ้งกิ้งของข้าพเจ้าอยู่แค่นี้ไม่ได้ไงหล่อนเป็นบ้าเลยน่ากลัวไม่เอานี่นะคะน้ำหวานจะใช้โบค่ะว่าแต่เขาเป็นใครเนี่ยเขาเป็นบุคคลสำคัญอะไรหรือเปล่าฉันก็มาแปลงร่างแปลงฟิลเขาเรียบร้อยแล้วนี่ไงแปะบนหัวเขาไงเขาก็จะได้ดูแบบซอฟลงมาหน่อยไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วเขายังชั่วหน่อยปกติเห็นหน้าแล้วแบบตกใจสะดุ้ง1 ทีเพิ่มความฟุ้งฟิ้งมากขึ้นนะคะวันก่อนรู้สึกน้ำหวานชวนน้ำหวานคุยคือเขาถามน้ำหวานว่าไวรัสตัวนี้มันน่ากลัวไหมน้ำหวานก็บอกไปว่ามันก็น่ากลัวแต่มันไม่ใช่ครั้งแรกในโลกใบนี้ที่เราจะเจอไวรัสที่มันแบบแอตแทกปอดมันมีวิธีการรักษาณวันนั้นที่คุยกับนักเรียนก็คือแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่เอาไว้สู้กับชิ้นเนี้ยโดยตรงแต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะหมอเขากำลังพยายามทำอยู่แล้วเด็กเขาก็พูดขึ้นมาอันหนึ่งว่าผมว่านะสิ่งที่จะป้องกันมนุษย์ดีที่สุดคือสติเฮ้ยเด็กประถมแบบน้องเกิดการเอ็นไลท์แล้วอะถ้าเรามีสติในการรับมือกับการกรองข่าวสารนะมันจะทำให้เราจัดการกับทุกปัญหาแม้จะไม่เคยเจอมาก่อนได้ดีที่สุดเขาไม่พูดอย่างนี้หรอกเขาพูดเด็กประถมอะคือเด็กเขาพูดไม่กี่คำหรอกแต่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วมาตกตะกอนของเราเองว่าจริงถ้าเรามีสติไม่ต้องแค่โลกอะค่ะปัญหาอะไรก็ตามอะที่มันดูเหมือนเดือดร้อนมากๆอยู่ตรงหน้ามันไม่ได้แปลว่ามันจะหายนะแต่เราจะ handle มันแบบไม่มีอารมณ์มากอะใช้อารมณ์มากเกินไปมันจะไม่เห็นหนทางของปัญหาไงอารมณ์ว่าบ้านนี้เขาชอบพาลูกไปฟังเทศอะไรเงี้ยเด็กเขาก็คงจะซึมซับอะไรนี้มามั้งนี่จากตอนแรกเป็นแค่หัวใจนี่ก็มีจึ๊กข้างๆน้องอยู่คนเดียวกลัวน้องเหงาก่อนหน้านี้อะค่ะน้ำหวานคุยเป็นอยู่ในคอมเมนต์เขาทำชีทสรุปแล้วเขาเสียเวลาในการแต่งโน้ตในการวาดรูปมากกว่าเขียนสรุปด้วยซ้ำก็เลยจะบอกกับน้องๆหนูๆนะคะว่าจริงๆแล้วอะตอนพี่น้ำหวานเรียนอยู่อะค่ะไม่ได้แต่งเยอะขนาดนี้นะในสมุดโน้ตตัวเองเป็นในเรื่องการเขียนเนื้อหาและการให้ใช้สีในการจำมากกว่าค่ะจุดประสงค์คืออะไรล่ะจุดประสงค์ของเราในการจดคือเพื่อให้เราท่องได้ใช่ไหมถ้าเรามั่นใจจุดประสงค์ของเราว่ามันมาเพื่อของการเรียนแล้วอะต้องเป็นอันนั้นนั่นแหละเป็นเบอร์1ที่เหลือก็คือเป็นเหมือนของแถมทุกคนอย่าว่างงุนงี้เลยค่ะน้ำหวานมองไปมองมาเขาดูคล้ายๆเดอะทอยไหม
ดูมึนๆอะเลือกสีปากกาเหมือนเดิมนะคะอันนี้เผื่อต้องมีพวกตัวอย่างใช้สีเขียวเพราะว่าตอนนี้คือคุมคล้ายๆคุมโทนไปแล้วว่าสีเขียวเท่ากับ example ตอนนี้มีสินค้าที่เขาส่งมาให้น้ำหวานลองแล้วเดี๋ยวเราจะมีรีวิวทีหลังอันนี้มีรีวิวด้วยนะคะรีวิวหน่อยขึ้นให้ละอย่างที่บอกไปนะคะว่าอันนี้มันเหมือนเป็นคลาสสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็จะเป็นแนวพูดถึงเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยน้ำหวานก็ต้องคอยเปิดไปเช็คอีกทีนึงว่าเราจำได้แล้วนะเมื่อกี้ lecturer เขาพูดถึง technical terms ตัวหนึ่งที่น้ำหวานก็คุ้นๆอยู่ค่ะแต่ว่าจำ definition ไม่ได้นะคะก็เลยจดไว้ข้างๆก่อนนะคะเหมือนเป็นทดเอาไว้นี่น้ำหวานจำได้แล้วว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงหน้านี้ไงก็รีบเปิดไปแล้วก็จด definition ตอนระหว่างที่เขากำลังเกริ่นในหัวข้ออื่นที่เราทำได้แล้วค่ะตีกรอบให้ชัดเจนจะได้ไม่ต้องลืมอีกนะจ๊ะตรงนี้แอบเป็นเทคนิคนิดนึงนะคะถ้าคุณต้องการปาดไฮไลท์ในหัวข้อไหนแต่เขียนผิดแล้วคือลบคำผิดไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะจะต้องรอให้ตัวที่น้ำยาลบคำผิดมันแห้งก่อนเสร็จแล้วก็ปาดไฮไลท์ก่อนแล้วค่อยเขียนตัวปากกาดำทับไปอีกทีนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยอิงค์มันจะไม่เกาะกันกับตัวกระดาษแล้วมันจะเยิ้มง่ายขึ้นถ้าปาดไฮไลท์ปาดก่อนแล้วก็จดทับค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่ lecturer เขาเริ่มทวนนะคะว่าเราเรียนอะไรกันไปบ้างน้ำหวานก็จะเอาดินสอไล่ดูอะไรมันต้องเติมก็ค่อยใช้ดินสอจดตอนนี้คือคลาสจบแล้วค่ะแต่น้ำหวานมาเขียน sum up นะคะเพราะว่าคอร์สนี้มี technical terms เยอะมากน้ำหวานก็เลยจะต้องไล่ดูตั้งแต่คลาสแรกเลยว่าเขาพูดถึงอะไรแล้วพยายามกรองให้มันเหลือแต่คอนเซปต์ให้มันน้อยที่สุดตั้งใจว่า1อันจะจดไม่เกิน3บรรทัดถ้าจดแบบนี้เอาไว้เป็นสรุปตรงท้ายของแต่ละเทอมแล้วอะค่ะมันก็จะได้ไม่ต้องเปิดไปเปิดมาเปิดหาให้กระดาษมันยับเล่นนะคะแล้วมันก็ตั้งสีเอาไว้ค่ะว่าสีม่วงจะเป็นชื่อของ technical terms นั้นสีเขียวเหมือนเดิมนะคะเป็น examples สีที่มันออกเป็น tau blue gray อะค่ะก็เป็นการอธิบายเพิ่มเติมสีดำก็คือคอนเซปต์หลักหรือ definition หลักค่ะตอนเวลาเขียนสรุปนะคะอย่าลืมที่จะใช้ภาษาของตัวเองนะหมายถึงว่าเป็นคำที่เราเข้าใจของเราเองอาจจะเป็นภาษาพูดของเราก็ได้พอเวลาเขียนไปได้เหมือนเรากำลังคุยกับตัวเองอยู่ไม่ต้องทำความเข้าใจหลายชั้นนะคะขอเสริมตรงนี้หน่อยนะคะถ้าเป็นหัวข้อย่อยเดียวกันน้ำหวานชอบจะขีดเหมือนเป็นเส้นให้มันโยงมาจากหัวข้อหลักเป็นเส้นเชื่อมกันเราจะได้รู้ว่าใน1หัวข้อหลักอันนี้มันมีกี่หัวข้อย่อยเราจะได้ท่องให้ครบทุกอันไงคะตรงจุดนี้นะคะใช้การเรียนรู้ด้วยสีเหมือนเดิมเลยค่ะก็คืออันไหนมันปาดไฮไลท์เป็นสีชมพูแล้วน้ำหวานก็มาวงเป็นสีชมพูแสดงว่าเรื่องเดียวกันปาดไฮไลท์สีม่วงวงสีม่วงก็คือเรื่องเดียวกันค่ะใช้สีม่วงนะคะสำหรับ technical terms หรือหัวข้อหลักค่ะตรงนี้นะคะถึงจะติดโบนะคะแต่นอกจากนี้จะเบียดให้ตัว technical terms น้ำหวานอยู่ในระยะเดียวกันกับ technical terms อันอื่นๆพยายามให้มากที่สุดล่ะค่ะมันจะได้เหมือนดูมีความสำคัญเท่ากันอะไรแบบนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับของจานจัดหน้าด้วยแหละเสร็จแล้วค่ะ Study with me ของน้ำหวานนะคะตอนนี้คือน้ำหวานจบคอร์สเรื่อง modulation ในดนตรีครั้งหน้าน้ำหวานยังเหลือคอร์สเกี่ยวกับ counseling นะคะอย่างเช่นน้ำหวานเนี่ยเป็นครูบางทีเด็กก็คุยเรื่องนู้นนี้ให้ฟังเราก็ควรต้องมีแนวทางที่มันชัดเจนว่าเราจะไม่ได้พาเขาไปผิดที่ผิดทางวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe comment คุยกันหน่อยนะคะมี Twitter please follow @studyideas_ ค่ะ Facebook fanpage ของน้ำหวาน Adante Cantivile NW และ IG ของน้ำหวาน Adante_pp สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ